เหลือผ่านมา429 วันแล้วนะครับเรือหลวงสุโขทัยนะยังจมอยู่ใต้อ่าวไทยความพยายามเรื่องนี้มีมาโดยตลอดนะครับแต่ปัญหาอุปสรรคมันก็เกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างจะดำเนินการไปได้ด้วยความรวดเร็วมันก็ยังมีเงื่อนไขมีข้อตกลงมีสัญญาระบุชัดเจนในการไปเก็บกู้และการจะลงไปสำรวจข้างล่างเนี่ยนะฮะในเรือเนี่ยมันเต็มไปด้วยตอร์ปิโดเต็มไปด้วยวัตถุระเบิดเป็นอย่างมากถ้าไปสำรวจแบบไม่ได้มีการปลดชนวนหรือทำให้ถูกต้องอาจจะเกิดเหตุร้ายซ้ำรอยขึ้นมาได้นะครับอยู่ดีๆทำไมมาพูดเรื่องนี้นะท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าวันนี้เองนะฮะเมื่อช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกาที่ผ่านมาเมื่อวานขออภัยนะฮะท่านพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือนะครับเป็นประธานในพิธีสักการะบวงสรวงพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์นะครับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะฮะอันนี้ได้มีการทำประกอบพิธีสักการะนะครับอยู่ที่ศาลกรมหลวงชุมพรหาดทรายรีอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับหลังจากนั้นท่านก็ได้ให้อาวาสแล้วก็ได้มีการเปิดเผยนะครับบอกว่ากองทัพเรือนะฮะจะได้มีการเปิดปฏิบัติการค้นหาและปลดวัตถุอันตรายบนเรือหลวงสุโขทัยนะครับจะดำเนินการทั้งหมด4ขั้นตอนด้วยกันนะฮะโดยขั้นตอนที่1ก็จะเป็นการเตรียมการและก็เคลื่อนกำลังพลเป็นการเตรียมและทดสอบอุปกรณ์ประชุมวางแผนการฝึกดำน้ำร่วมกับกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกานะครับขั้นที่2การสำรวจและค้นหาผู้สูญหายขั้นที่3การเก็บกู้ยุทโธปกรณ์และปลดวัตถุอันตรายนะครับแล้วก็ขั้นที่4นะฮะนี่หาสาเหตุในการจมของเรือหาสาเหตุที่เรือจมด้วยอะไรอย่างไรนี่คือ4ขั้นนะฮะก็จะเริ่มปฏิบัติการนะครับในวันที่22วันนี้ผมนับถึงวันนี้ผ่านมาแล้ว429วันถ้าเกิดบวกไปอีก2วันก็เป็น431 วันกับภารกิจของการเริ่มนะฮะที่จะนับหนึ่งในการกู้เรือส่วนการกู้จะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับไปดูในส่วนของขั้นตอนนิดนึงนะท่านผู้ชมครับถ้าจำกันได้นะครับยุทธการนี้นะฮะในประเด็นเรือหลวงสุโขทัยนี่กลับมาพูดถึงอีกครั้งเมื่อจะมีการภารกิจในการกู้เรือหลวงสุโขทัยครั้งนี้โดยท่านพลเรือเอกอดุลพันเอี่ยมนะครับภารกิจในการกู้เรือหลวงสุโขทัยจะเป็นแบบไลท์เซลวิชนะฮะไลท์เซลวิชนะครับซึ่งก็จะมีขึ้นแต่ยืนยันว่าภารกิจนี้ไม่ใช่การกู้เรือทั้งลำขึ้นมาจากน้ำนะฮะแต่เป็นการดำเนินการภายใต้การสำรวจหลักฐานใต้น้ำภายในและก็ภายนอกของเรือภายในและก็ภายนอกของเรือเพื่อนำมาประกอบการสำรวจข้อเท็จจริงของกองทัพเรือนะครับว่ามีการค้นหาผู้สูญหาย5 รายไปแล้วและจะต้องทำให้ยุทโธปกรณ์นะครับถูกปลดด้วยวัตถุอันตรายนะครับให้หมดความสามารถให้ได้และก็นำยุทโธปกรณ์ต่างๆบางอย่างขึ้นมาจากน้ำนะครับซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้นะฮะมีกองทัพเรือสหรัฐเสนอตัวเข้ามาช่วยในการทำลายวัตถุอันตรายและจะเป็นประโยชน์เนื่องจากสหรัฐมีประสบการณ์มีเครื่องมือพิเศษโดยกองทัพเรือเชื่อว่าเป็นปฏิบัติการร่วมกันครั้งนี้จะสำเร็จตามวัตถุประสงค์นะครับซึ่งสำหรับการปฏิบัติการกู้เรือหลวงสุโขทัยครั้งนี้นะครับกองทัพเรือจะใช้เรือรัตนโกสินทร์เรือต่อต้านทุ่นระเบิด2 ลำเรือตรวจการ2 ลำเรือระบายพลนะฮะขนาดกลางอีก1 ลำนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดอีก40 นายเนี่ยนะฮะนี่คือปฏิบัติการนะครับท่านผู้ชมครับในการเก็บกู้ครั้งนี้กองทัพเรือก็จะใช้กองทัพเรือสหรัฐจะใช้เรือ Ocean Warrior นะฮะพร้อมเจ้าหน้าที่จากหน่วยประดาน้ำแล้วก็กู้ซ่อมเคลื่อนที่นะครับซึ่งประจำฐานอยู่ที่รัฐฮาวาย17 นายร่วมสนับสนุนปฏิบัติการภารกิจครั้งนี้นะครับก็จะเริ่มในวันที่22 กุมภาพันธ์นี้แหละนะครับเพราะว่ากองทัพเรือสหรัฐจะร่วมฝึกคอบบ้าโกร2024พอดีก็หนึ่งในภารกิจนี้ก็เป็นหนึ่งในการฝึกด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งต้องย้ำนะฮะภารกิจในครั้งนี้ในการกู้เรือหลวงสุโขทัยเป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพเรือไทยกับสหรัฐมีความสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์จะได้ดีหรือไม่เนี่ยก็ต้องจับตาดูนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะผ่านมาแล้ว429 วันถามว่าผ่านมาแล้ว429 วันหลายคนก็อาจจะลืมเหตุการณ์ครั้งนี้ไปนะฮะผ่านมาปีเศษเดี๋ยวเราไปทวนกันแบบเร็วๆนิดนึงก็แล้วกันนะครับว่าสำหรับเหตุที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางทะเลนะครับท่านผู้ชมครับอยู่ที่บริเวณนอกชายฝั่งแถวอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
มีกำลังพลเสียชีวิต24 นายในนั้นเนี่ยนะฮะมี1 คนรอการพิสูจน์อัตลักษณ์อยู่และสูญหาย5 นายรอดชีวิต76 นายนะครับโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่18 ธันวาคม 2565ถ้าเราจำกันได้ภารกิจในวันที่18 ธันวาคมปี65นะครับเรือหลวงสุโขทัยนะครับได้นำทหารเรือและก็เจ้าหน้าที่รวม106 นายออกจากฐานทัพเรือสัตหีบชลบุรีมุ่งหน้าเพื่อจะไปร่วมงานเทิดพระเกียรติพลเรือเอกนะพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์นะครับหรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยของพวกเราเนี่ยนะฮะเนื่องในวันครบรอบ142 ปีวันคล้ายวันประสูติจัดขึ้นที่ณศาลาเสด็จเตี่ยตำบลหาดทรายรีนะครับจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมนี้เกิดเมื่อเวลา 15:30 นาทีได้รับแจ้งจากวิทยุนะครับจากเรือหลวงกระบุรีแล้วก็เรือหลวงสุโขทัยจะไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดชุมพรในระยะเวลาต่อมานะครับได้รับการประสานจากเรือหลวงกระบุรีนะครับจะขอเข้าเทียบท่าเรือที่ท่าเรือประจวบเนื่องจากคลื่นลมแรงไปไม่ไหวคลื่นสูง 3-4 เมตรกระทั่งเวลา 18 นาฬิกาสถานการณ์เลวร้ายลงนะครับก็ได้รับแจ้งวิทยุจากเรือหลวงสุโขทัยว่าเครื่องยนต์มีปัญหา1 เครื่องเหลือใช้งานได้เพียง1 เครื่องเท่านั้นนะฮะโอ้โหถัดมาเวลา 19 นาฬิกาเรือหลวงสุโขทัยเจออุปสรรคครั้งใหญ่เมื่อไฟฟ้าบนเรือดับเครื่องจักรใหญ่หยุดทำงานไม่สามารถควบคุมเรือได้น้ำไหลเข้าท่อไอเสียภายในตัวเรืออย่างรวดเร็วทำให้เครื่องยนต์ในเรือไม่สามารถใช้การได้ควบคุมเรือไม่ได้พบปัญหาของเรือนะฮะเริ่มที่จะเอียง 60-70 องศานะครับขณะเดียวกันเวลานั้นเองเรือหลวงกระบุรีที่กำลังเทียบท่าอยู่ท่าเรือประจวบเห็นสถานการณ์ไม่ดีก็รีบเบนหัวเรือออกมาเพื่อไปช่วยกำลังพลที่กำลังรอลุ้นว่าเรือจะจมหรือไม่จมนะฮะ21:20 นาทีบริษัทท่าเรือประจวบจัดส่งเรือทัก2 ลำก็คือเรือประจวบ4และเรือประจวบ5มุ่งหน้าสู่จุดเกิดเหตุเพื่อช่วยเหลือกำลังพลที่ยังติดอยู่บนเรือหรืออยู่ในน้ำเวลา 23:30 นาทีภาพที่ทุกคนไม่อยากจะให้เกิดก็เกิดนะฮะเมื่อเรือหลวงสุโขทัยเกิดล่มแล้วก็จมลงก้นทะเลทั้งลำเลยนะครับด้วยระดับความลึกราวประมาณ50 เมตรเขตพื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ห่างจากฝั่งไปที่ระยะประมาณ19 ไมล์ทะเลนะครับส่วนลูกเรือทั้งหมดก็ต้องหนีตายนะตามคำสั่งสละเรือของผู้บัญชาการเรือนะครับจนเวลาล่วงเลยต่อเนื่องถึง19 ธันวาคมเวลา 4:20 นาทีเรือหลวงกระบุรีเข้าเทียบท่าเรือที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมผู้ประสบภัยเรือหลวงสุโขทัย48 นายในจำนวนนี้มีบาดเจ็บหนัก5เข้าเทียบท่าเรือที่เรือหลวงกระบุรีมีการประเมินว่าสาเหตุที่เรือสุโขทัยล่มอาจจะเกิดจากสภาพอากาศที่เลวร้ายและก็คลื่นทะเลสูงราว 4-5 เมตรความมืดมิดในท้องทะเลอันเป็นอุปสรรคในครั้งนี้แต่ที่สุดแล้วนะครับหลายคนก็มองว่านี่คือเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจนไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะครับเรือจมตั้งแต่18นะฮะตั้งแต่วันที่18 สิงหาคมเป็นต้นมา18 ธันวาคมเป็นต้นมานะท่านผู้ชมครับจนมาถึงปัจจุบันนี้ปีเศษๆนะฮะภารกิจการกู้เรือเป็นอย่างไรนะครับกองทัพเรือที่ผ่านมาก็มีความพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะต้องกู้เรือขึ้นมาให้ได้นะครับต้องกู้เรือขึ้นมาให้ได้แต่ปัญหาสำคัญก็คือว่าที่ไม่สามารถจะไปกู้เรือได้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรฮะกองทัพเรือเนี่ยได้มีการตั้งงบประมาณในการเก็บกู้เรือหลวงสุโขทัย200 ล้านบาทแบ่งเป็นงบกลางและก็งบประมาณของกองทัพเรือแต่การประมูลเกิดอุปสรรคในการยื่นซองโดยกองทัพก็อ้างว่าการยื่นประมูลของกองทัพเรือเนี่ยเพื่อการตรวจสอบเอกสารในการยื่นประมูลในการเก็บกู้เรือหลวงสุโขทัย16 บริษัทปรากฏว่าเอกสารไม่ครบที่สุดก็ต้องยกเลิกไปนะฮะแต่ในนัยสำคัญเนี่ยมันบอกว่ามีการล็อกสเปคเกิดขึ้นหรือไม่เป็นการตั้งคำถามนะครับที่สุดก็มีการจัดประมูลครั้งที่2แต่จนมาถึงในยุคพลเรือเอกอดุงนะฮะท่านผู้บัญชาการทหารเรือยังไม่สามารถจะจัดประมูลจนหาผู้ชนะได้ดูเหมือนจะเดินหน้าไปต่อได้แต่ที่สุดก็ต้องมาชะงักกันลงอีกครั้งเพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาโดยคณะที่ปรึกษาทหารของสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับส่งหนังสือไปยังกองทัพเรือว่ากองทัพเรือมีข้อผูกพันที่ต้องรักษาความลับของอาวุธของสหรัฐอเมริกาดังนั้น
หากจะให้บริษัทใดกู้เรือได้ต้องให้สหรัฐอเมริการับรองก่อนเพราะตอนแรกมีข่าวว่าบริษัทจีนจะขออาสาในการประมูลแล้วก็กู้เรือนี้ปัจจัยสำคัญที่ทำให้สหรัฐอเมริกาต้องส่งหนังสือมาทวงนะครับเป็นเพราะเรือหลวงสุโขทัยต่อในสหรัฐอเมริกามีเทคโนโลยีทางทหารของสหรัฐอยู่เต็มลำเรือนะฮะซึ่งผู้ซื้อจะต้องยอมรับข้อตกลงซึ่งเรียกว่าข้อตกลงรายสุดท้ายก็คือ End User Agreement นะฮะแม้ไม่ได้มีเงื่อนไขจำกัดในการใช้งานแต่ต้องรักษาความลับทางการทหารของสหรัฐไม่ให้บุคคลที่3เข้าถึงซึ่งการละเมิดนะฮะอาจจะไม่ได้มีผลอะไรแต่จะทำให้สหรัฐอเมริกาทำเรื่องของการแบนในการขายอาวุธหรือขายอะไหล่ในอนาคตได้จึงเป็นที่มานะครับว่าทางด้านพลเรือเอกจอห์นอาคาวิลิโนนะฮะนายทหารคนสำคัญของสหรัฐอเมริกามาเยือนไทยเมื่อ 17-20 มกราคมที่ผ่านมาและได้เข้าพบคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยนะครับการพบปะพูดคุยไม่ระบุชัดแต่หลังจากพบกันแล้วนั้นจึงเป็นที่มาว่านะภารกิจในการกู้เรือจึงเริ่มต้นขึ้นมานะครับต้องเรียนท่านผู้ชมนะฮะเพราะว่าเรือหลวงสุโขทัยนะครับก่อนที่จะล่มปากอ่าวซึ่งเรือนี้นะฮะเป็นเรือที่มีศักยภาพสูงเป็นเรือที่อยู่ในกองเรือฟริเกตที่1กองเรือยุทธการนะครับต่อโดยประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะเรือนี้รบได้ทั้ง3มิติในเวลาเดียวกันนะครับก็คือมีเรดาร์นะฮะตรวจจับตรวจการบนผิวน้ำใต้น้ำแล้วก็บนอากาศ3มิตินะฮะป้องกันภัยทางอากาศทางผิวน้ำแล้วก็ปราบนะสามารถที่จะทำสงครามในการปราบเรือดำน้ำได้นี่คือเรดาร์ที่อยู่บนเรือตรวจการนะเรือฟริเกตชุดนี้นะครับก็ต้องจับตาดูนะท่านผู้ชมครับว่าภารกิจที่ไทยร่วมกับสหรัฐในครั้งนี้ในการปลดอาวุธปลดระวางดำเนินการต่างๆแล้วจะสามารถกู้เรือลำนี้ได้ขึ้นมาอีกทีเมื่อไหร่ในช่วงที่ไปวัน22นี้เขาไม่ได้กู้เรือยกเรือขึ้นมาเลยนะฮะไม่ใช่นะฮะไปปลดนะไปปลดในส่วนของวัตถุระเบิดต่างๆนะฮะอะไรที่เป็นอันตรายและอะไรที่มีส่วนสำคัญไปจัดการเรื่องพวกนี้ก่อนเสร็จปุ๊บเรียบร้อยปลอดภัยแล้วกระบวนการไปกู้แล้วก็ยกเรือขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ทราบก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ